ด้วยความรักเรามาถึงผู้ประวัติศาสตร์กันต้องบันทึกไว้ภาพของคงลงไม่ได้หมดนั่นนะฮะคุณแค้วธนิกุลคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์คุณโง่ห้าพลังแล้วก็พลตรีทวีวิทย์นิยมเสนและคุณเตี้ยโฟกนั่นผมก็บริจาคไป 250,000 นั่นคุณสมชายดวงประเสริฐดีนั่นตอนนี้ก็เป็นพลตรีประเสริฐกาสุวรรณสวมแว่นอยู่ในขณะนั้นเราร่วมกันทำกุศลเดือนต่อเดือนเลยนะฮะผมก็บริจาคอยู่นั่น350,000 500,000 700,000 250,000 สมัยนั้นเงินมันเหลือเยอะคุณสุรพลเรามาดูสิครับภาพประวัติศาสตร์วันนั้นยกที่1เริ่มขึ้นท่านต้องจับตาดูนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นยกต่อยกวันนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์วันนั้นถ่ายทอดสดท่านต้องดูด้วยวันนั้นมีสายพบลิมประพัฒน์ก็ไปพากย์เสียงบรรยายอยู่ในเวทีนะฮะตั้งกระแถวหน้าถึงแถวสุดท้ายของเวทีมวยก็แน่นขนาดไปหมดดูสุดยอดของมวยเข่าขุนเข่าไร้น้ำใจคือหลังสวนพันยุทธภูมิขุนเข่าคอมพิวเตอร์คือฉมวกเพชร5พลังมวยขวานะครับก็คือหลังสวนมวยซ้ายก็คือหมดยกที่1นะครับทั้งคู่ดูการต่อยนะก็ตอนนั้นคุณสุรพลผมเปิดใจนิดนึงครับหลังสวนเนี่ยไม่มีผู้ชกละตัวเล็ก116 117ฉมวกเพชรไปต่อยแสงเทียนน้อยจะไปต่อยกับใครมาหมดแล้ว122 23ก็ลดลงมาตอนนั้นหลังสวนก็คงจะเล็กกว่าแต่แฟนมวยเรียกร้องเลยครับฉายาช่วงนั้นไอ้เจ้าหลังสวนนี่มีฉายาว่าขุนเข่าไร้น้ำใจครับดูการออกอาวุธของมวยทั้งคู่จะมีพรสวรรค์ในการจับคอนะฮะดูหลังสวนมีพรสวรรค์หนีบแน่นเหลือเกินนะครับเข่าเนี่ยเกาะแน่นตีนฝาแน่นนะฮะแล้วตอนนั้นก็ต่อยอยู่180,000 200,000 180,000 200,000อยู่อย่างนี้จมูกเพชรก็อยู่ตรง250,000ขนาดนั้นค่าตัวของมวยขนาดนั้นครับดีหนึ่งประเภทหนึ่งอีกที่กรรมการชัยวัฒน์กิเนรวัฒน์หรือบาบูของเรากำลังจะหมดไปอีกแล้วเราต้องสืบสารตำนานคุณจุลพลดูนะฮะสีเดลต้าตอนนั้นสปอนเซอร์ยังแค่500,000 บาทนะครับM150 บาทพวกนี้ก็มีเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ผ้าใบมือกล่องเป็น10 ล้านเลยนะครับฉะนั้นเราต้องมาจับดูธุรกิจตอนนั้นผมเองนั่นขนาดนั้นนะฮะที่มีฐานะที่เริ่มลืมตาอ้าปากได้จากพี่น้องแฟนมวยก็เพราะว่าไม่ใช่มีลิงไซส์นะลิงไซส์ตีตั๋ว8 ใบรายการเก็บ3,200,000ลิงไซส์ตีตั๋ว4 ใบครับช่วงนั้นฝรั่งยังไม่รู้จักคำว่ามวยไทยครับก็เนี่ยนะหลังจากนั้นเราไปเผยแพร่มวยไทยมรดกไทยมรดกโลกไปทั้งทั่วทุกทวีปแล้วนะเรามาดูไฟต่อนะครับยกต่อขอไทยครับนะยกที่3ท่านต้องจับตามวยคู่นี้จะชกกันไม่ครบยกนะฮะท่านต้องฟังเสียงดีๆนะเราจะเสียงปืนยกไหนผมจำไม่ได้มีเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวในเวทีเลยแล้วแฟนมวยก็จะวิ่งไปแล้วก็มีสินิดนึงเราตัดภาพออกเพราะภาพมันจะออกในไอ้เทป VCD หรือ DVD ของเรานะครับกรรมการคู่นี้ก็จะเกิดไปท่านต้องกระพริบตานะครับเสียงปืนจะดังยกไหนเดี๋ยวต้องจับตาดูตีกันไปตีกันมาเหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่เข่าด้วยกันทั้งคู่โอ้วันนั้นทั้งกลุ่มคณะทั้งคุณแค้วธนิกุลคุณชัยวัฒน์พลังวัฒนกิจคุณสมชายดวงประเสริฐดีแล้วก็โอ้โหแน่นขนาดไปหมดนะฮะแล้วขณะนั้นตีตั๋วทั้ง2ในสมัยก่อนทั้ง2นี่คนตีตั๋ว 1,700 กว่าบาทนะครับรายการใหญ่ๆก็ 2,000 กว่าบาทชั้น3นี่ 7,000 กว่าคนนะฮะคนดูเป็นหมื่นคนครับคุณทรงใจคิดว่าภาพเหตุการณ์อย่างนี้คนมาดูอย่างนี้จะมีอีกในยุคปัจจุบันนี้อีกหรือเปล่าเราต้องจับตาดูนะฮะในวงการมวยของเราในปัจจุบันนะฮะนี่ผมย้อนอดีตไปให้ดูท่านอาจจะได้ชมสุดยอดมวยในอดีตแล้วดูภาพในประวัติศาสตร์นะครับส่วนในปัจจุบันและอนาคตผมไม่มั่นใจนะครับคุณจะเป็นถามครับดูการจับวงในของเจ้าพลังไอ้เจ้าหลังสวนนี่ไม่เหมือนใครนะอยากจะให้ดูท่อนแขนอยากจะให้ดูลีลาการห้ามของกรรมการอยากจะให้ดูนำไปหัวหน้าคณะมวยก็ดีนักมวยก็ดีท่านไม่ศึกษาว่าทำไมมวยเข่าเขาถึงเกาะกันแน่นการยืนยังไงต่อยหมัดยังไงท่านต้องศึกษาจาก VCD และ DVD ม้วนนี้ดูการห้ามเป็นตำนานหมดฮะกรรมการไม่มีเทปม้วนนี้ก็เสียหายเพราะกรรมการอย่างนี้ถือว่าสุดยอดแม่เป็นคู่มวยที่ว่าไม่มีการหยุดดูช
เชิงกันเลยครับนะเป็นการที่ว่าเดินออกอาวุธกันตลอดเวลาเลยมวยดูการเข่าถึงจะออกอาวุธไม่ได้มากในการเตะในการต่อยเพราะทั้งคู่แข็งแกร่งอย่างนี้ก็เรียกว่าแท็กติกนะครับดักหลังนิดหน่อยแล้วก็หลังเสียงไปตัวเล็กจะเข้าไปเกาะก็คงจะลำบากขมุกเพชรก็ตัวโตกว่าหน่อยแล้วแถมยังแข็งแกร่งเป็นหินซะด้วยนะฮะแล้วก็โอ้โหผ่านศึกสิงห์เหนือเสือใต้มาหมดนะดูกรรมการเก่งนะฮะสุดยอดของกรรมการใส่วัดดีนะครับเดี๋ยวดูกันต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นท่านต้องสังเกตด้วยนะฮะผมเองก็สังเกตขณะใส่เสียงนะครับแล้วก็ถ้าได้ยินเสียงเดี๋ยวเราคงจะสโลว์กลับมาให้ท่านดูหลายครั้งยกนี้หมดยกอีกแล้วของกรรมการบาบูเนี่ยเหนื่อยใจแทนดูหมัดขวาดูตีขวานะครับดูการห้ามดูการจับคุณสุรพลดูดูกันเวียงล้มครับเอาละครับเราไปดูยกต่อไปอีกนะฮะจะเป็นยังไงมาแล้วหรือยังยกนี้ยกที่4นะครับการมวยที่อยู่ในเหตุการณ์เขาคงจะจำกันได้นะฮะคนแน่นขนาดแท้คุณสุรพลครับคนแน่นขนาดแต่ท่านผู้ชมที่เคารพสังเกตดูนะฮะแต่เดี๋ยวคนทั้งหมดสนามหายหมดเลยนะฮะเดี๋ยวต้องสังเกตดูดีๆวันนั้นเก็บได้เท่าไหร่ครับก็คงจะอยู่ตรง2,400,000 2,200,000สมัยนั้นอยู่ยอดตัวเลขตรงนี้ครับเพราะจมูกเพชรก็250,000หลังสวนจำไม่ผิดก็180,000นะครับจมูกเพชรก็250,000นะครับฉะนั้นรางวัลขนาดนั้นก็ตัวเลขตรงนี้ก็ถือว่ายอดไม่ดียอดดีๆสมัยนั้นก็3 ล้าน 2 3 ล้าน 3 ล้านก็มา2 ล้าน8อยู่ตรงนี้นะดูการตีเข่าดูการอะไรโอ้โหต่อยกันสมศักดิ์ศรีในวันนั้นคนท่านจับตาดูว่าตอนนั้นท่านอยู่ที่ใครท่านอยู่ที่อย่างนี้หลังสวนพยายามเลยแต่ดูการแข็งแกร่งสมุทรเพชรอย่างนี้ต้านอยู่ฮะมวยเข่าแข็งเท่ากันแล้วตีกันไม่เคยได้ท่านบอกว่ามวยสมัยนี้ไม่เหมือนมวยสมัยก่อนเข่าตีกันโค้งก็จะตีโค้งได้สิครับเพราะอีกฝ่ายอ่อนเดี๋ยวนี้แข็งเท่ากันจะตีกันยังไงนี่นะฮะมวยในยุคปัจจุบันแม่คุณสนใจครับผมคิดว่าการต่อยของคู่นี้นะครับไม่มีการหยุดหายใจไม่หยุดนะเขามวยค่าตัวระดับนี้การมวยติดขนาดนี้แล้วทำไมเอาเปรียบคนดูแล้วก็ค่าตัวขนาดนี้ไม่มีคนจ้างยิ่งมวยปัจจุบันนี้ครูมวยเริ่มจะหมดไปนักมวยก็ไม่ค่อยออกอาวุธกรรมการที่จะหาดีเด่นอย่างนี้ก็คัดตัวได้น้อยทายาทรุ่นหลังๆของกรรมการลุมพินีก็เหลือไม่กี่คนส่วนทางราชดำเนินก็น่าเป็นห่วงที่เราจะฝึกหัดกรรมการขึ้นมาให้เป็นประเภทนี้ได้เช่นกรรมการณรงค์พดุงไทยกรรมการชัยวัฒน์กิเนรวัฒน์นิตวงศ์สิงห์วิเศษพวกนี้นะครับอย่างนี้ถือว่าสุดยอดนะครับเดี๋ยวนี้เห็นไหมครับดูการออกอาวุธแล้วดูการห้ามแล้วนักมวยที่ดูเดือดสนุกเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็มาจากกรรมการที่สังเกตในหลังสวนพยายามด้วยกันกรรมการก็ปล่อยเอาเปรียบไม่ให้เห็นไหมกรรมการต้องเก่งจริงๆเก่ง3 สายด้วยกันนอกจากเราประกบมวยเข้าไปแล้วต้องอยู่ที่กรรมการจังหวะห้ามทันเกมนะเปิดเกมนะเหมือนฟุตบอลนะฮะนิดเดียวก็เป่าปิดเนี่ยมันไม่ได้เตะอย่างเหมือนนักมวยนี่คือกำลังเปิดเกมลื่นอย่างนี้ต้องปล่อยให้ลื่นไปเนี่ยดูกรรมการหมดยกที่4ยังไม่มีเสียงอะไรนะท่านผู้ชมที่เคารพเวลานี้ดีเซน้อยสูงลิบเลยนะครับดีเซน้อยสูงลิบเลยนะฮะนี่สโลนะครับดูภาพสโลชัดๆนะฮะเดี๋ยวเราคงจะได้ยินเสียงอะไรนะครับท่านต้องจับตาดูจะมาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องรีเพย์กับผมจำไม่แม่นนักนะฮะขณะนั้นเทปตลับนี้จำได้ว่าคุณไตรภพลิมประพัฒน์เป็นผู้ใส่เสียงแล้วก็คุณไตรภพดูนะฮะกระโดดนั่นดีเซนน้อยภาพนี้มาแล้วนี่ดีเซนน้อยปังแรกปังที่2ดีเซนน้อยหันไปแล้วตั้งแต่นั้นต่อมาเนี่ยทั้งกล้องทั้งคนถ่ายคนอะไรหมดเลยนะฮะเริ่มลุกขึ้นดูเลยครับ